บัดเลยอ่ะเงียบพอแล้วลูกเงียบโอ้อุ้ยเดี๋ยวบอกก่อนนะคะเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่อุ้ยดูสิแม่ยังตัวสั่นหมดเลยไม่รู้หมาตัวใหญ่มันมาจากไหนมากัดเองอยู่จับหมาเองมันกัดเองแล้วมันก็สบายอุ้ยกัดเฮงแบบว่ากัดแบบเบี่ยงเลยอ่ะมันก็สบายมาเฮงมานี่มาเดี๋ยวมันก็สบายในเฮงอุ้ยเฮงล่วงใหญ่ในแม่ดูอุ้ยมันมีเลือดตรงนี้ด้วยลูกอุ้ยเดี๋ยวแม่ไปหายามาทาไม่รู้หมามันมาจากไหนอ่ะอยู่มันมากัดเฮงหมามันไม่เคยมาสักทีตัวเนี้ยมันเป็นหมาบ้านฮะมันเป็นหมาบ้านอุ้ยเฮงหนูเคยเห็นหนูเคยเห็นมันไหมอุ้ยไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหนกัดเฮงสะบัดเลยอ่ะอุ้ยเฮงเลือดในเฮงอุ้ยนั่นอุ้ยตายเฮงเจ็บมากดูสิเนี่ยลึกด้วยอ่ะลึกเด็กเงียบไม่เอาพอแล้วเป็นรอยมาเลยก็ร้องให้ไม่หยุดเลยอ่ะโอ้ยเป็นเยอะด้วยนะเนี่ยดูสิเป็นรูเหมือนใครเอาอะไรมาแทงอ่ะก็เคี้ยวหมาไงลูกอุ้ยเนื้อมันปิ้นออกมาเลยอ่ะเนื้อมันเหลนออกมาน่ะไม่ต้องตัดขนเลยเลือดที่ไหนดินเฮงไม่ต้องกลัวลูกเด้อเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยดูสิดูรอยที่มันโดนกัดดูลึกมากแล้วเนื้อมันไหลไอ้ตรงที่กัดเล็กๆอ่ะเนื้อมันไหลออกมาเลยอ่ะนิดนึงอ่ะส่วนตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันลึกหรือเปล่าแล้วนี่นะคะเราก็มาอัปเดตอาการของเฮงๆนะคะหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยแม่ได้ทำแผลทาเบตาดีนล้างน้ำเกลือแล้วก็ทาเบตาดีนไปแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เฮงกำลังนอนอยู่แล้วเมื่อเช้าแม่ก็ให้กินยาแก้อักเสบกับยาลดไข้ไปแล้วอย่างละนิดเนาะกันเอาไว้เผื่อเขาไม่สบายทุกคนขาตอนเช้าอ่ะเฮงมันยังเดินได้อยู่แต่ตอนนี้เฮงมันเริ่มเจ็บแล้วค่ะเนี่ยตั้งแต่เช้ามาหลังจากที่ทำแผลกินยาเสร็จแล้วเนี่ยเฮงจะนอนแบบนี้ตลอดเลยนะเนี่ยมันจะไม่ส่วนมากมันก็จะแค่เดินเฉยๆปกติไปเดินมาปกติเฮงจะโซนมากล่าเริงมากวิ่งนู่นวิ่งนี่กัดนู่นกัดนี่ตลอดแต่ดูสิแล้วเวลาแบบเนี่ยนอนซึมเลยเนี่ยเวลาแบบเอามันเข้าไปในห้องแล้วพอเรากลับมามันจะดีใจใช่ไหมแล้วพอเรากลับมามันไม่ดีใจเลยเนี่ยเหมือนมันจะเป็นไข่โดยตัวร้อนจมูกเย็นโอ้ยสงสารเลยเมื่อเช้าเห็นแบบแม่ขนลุกแบบสั่นหนูก็เห็นนะมันกัดอย่างเงี้ยกัดแบบแล้วมันก็ปล่อยอ่ะกัดเหมือนแบบเวลาเฮงมันกัดตุ๊กตาเนาะกัดเราสะบัดเฮงกระเด็นเลยอ่ะโอ้โหสงสารมันน่าหนูอ่ะจะพาไปหาหมอดีไหมเนี่ยมารอดูก่อนลูกใส่ยาใส่ให้มันกินยาเดี๋ยวมันก็หายปล่อยมันนอนซะงั้นเดี๋ยวเราไม่ยุ่งมันมากนะคะค่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวเรา2คนนะคะแม่เอ็นน้องเยี่ยมใหม่แล้วก็เฮงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่าเฮงจะเป็นยังไงบ้างเป็นไข้ตัวร้อนอะไรหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะเฮงนอนก่อนเนาะ